สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับมือนี้คือเก่าแหละครับพอกันคือเก่ามือนี้มาปลานี่ครับปลาอึกอักออกมาตำนกขาล้มครับมามือหนึ่งเรามาย่ำเศร้าแต่พวกเกมเห็ดมากวนครับพวกเกมเห็ดหลายบ่ได้ใส่มือนี้เลยมาตอนบ่ายจะสิเป็นยังไงถ้าเบิ้งทะลุน้ำกันครับ
จัดจานขนมจัดจานโอ้คือของคักของแน่ไปข้างนี้คักของแน่แท้ โอ้นกตัวใหญ่ขากะใหญ่ติดสองขาติดสองบ่วงโอ้บ่วงนี่ขาดพี่น้องขาดเอ็นขาดจำเหลือเส้นเดียวชูเขาบ่โอ้นกข้ามจอดมาข้ามกาลายไล่ก็ดีนกบ้านนี่เคยเป็นนกตอนี่ครับผมได้เป็นนกพะเนียดหลายตัวอยู่นะครับหมาแล้วเลี้ยงนี่โอ้มาวันนั้นคนเจ็บเห็ดเนี่ยมือเศร้าคนเจ็บเห็ดป้านี่เดี๋ยวว่าได้มีหมองใส่ว่ามันสิบ่ได้นกขวัญขวนกับมาลงทางยานมาถือก้อนอยู่บ่วงข้าขาอยู่บ่วงหนึ่งบ่วงเอ็นขาดมันขาดจำหลักเลยล่ะเอายางขาดอีกรอบหนึ่งว่าแต่มันหลุดมันเคยหลุดเหรอครับผมได้เอายางหัดผมเอาเสียกในมัดว่ามันมัดดีอยู่เอาว่างไว้ดีไปดีมาเห็นตาสนบ่ได้ทำทีมนี้ทั้งนี้แหละครับทีมหนาพอกันไหมครับสวัสดีครับ